รณีประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นเนี่ยเดินทางเยือนเกาหลีเหนือเสร็จแล้วก็เดินทางต่อไปที่ประเทศเวียดนามนะครับล่าสุดนั้นมีการรายงานว่าพลตำรวจเอกโตเลิมประธานาธิบดีของเวียดนามนั้นให้การต้อนรับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียที่ทำเนียบรัฐบาลในกรุงฮานอยซึ่งเป็นการเดินทางเยือนอย่างเป็นทางการครั้งแรกในรอบ7 ปีนะครับนับตั้งแต่ปี 2560 ทางด้านพลตำรวจเอกโตเลิมประธานาธิบดีของเวียดนามนั้นเนี่ยนำปูตินเนี่ยครับตรวจแถวกองทหารเกียรติยศระหว่างพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการที่ทำเนียบในกรุงฮานอยทั้งนี้ผู้นำเวียดนามกล่าวถึงการยกระดับความร่วมมือความมั่นคงและก็ยุทธศาสตร์ซึ่งรวมถึงการบริหารจัดการกับความท้าทายด้านความมั่นคงที่ไม่เป็นไปตามรูปแบบด้วยนะครับตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อสันติภาพและก็ความมั่นคงทั้งในระดับภูมิภาคแล้วก็ระดับโลกนะครับนอกจากนั้นผู้นำเวียดนามและผู้นำรัสเซียก็เป็นสักขีพยานลงนามข้อตกลงอีกหลายฉบับครอบคลุมทั้งด้านการศึกษาไปตลอดจนถึงการพัฒนาโครงการนิวเคลียร์พลเรือนนะครับซึ่งปูตินก็บอกว่าจะเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมกับเวียดนามถือเป็นสิ่งที่รัสเซียนั้นให้ความสำคัญและบอกด้วยว่าตัวเขาให้ความเคารพต่อการเจรจาระหว่างรัสเซียกับสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนที่เวียดนามมีบทบาทอย่างเข้มแข็งด้วยนะครับในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีของเวียดนามนั้นได้มีการแสดงความยินดีต่อปูตินที่ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีรัสเซียสมัยที่5ด้วยคะแนนเสียงอย่างล้นหลามซึ่งตอกย้ำถึงความเชื่อมั่นที่ชาวรัสเซียนั้นมีต่อปูตินนะครับแล้วก็ยกย่องความสำเร็จของรัสเซียที่รวมถึงการมีเสถียรภาพทางการเมืองด้วยในขณะที่การหารือในครั้งนี้เนี่ยสร้างความสนใจเนี่ยครับให้กับหลายฝ่ายด้วยกันโดยเฉพาะบรรดานักวิเคราะห์นั้นบอกว่าการเดินทางเยือนชาติพันธมิตรเก่าแก่ของปูตินครั้งนี้เนี่ยครับถูกมองว่าเป็นความพยายามกระชับความสัมพันธ์ขณะที่รัสเซียนั้นเผชิญการโดดเดี่ยวจากนานาชาติเพิ่มมากขึ้นจากการดำเนินการของรัสเซียในยูเครนนอกจากนี้เนี่ยครับยังมีการพูดถึงเรื่องของว่ารัสเซียเองนั้นเนี่ยน่าจะมีการดำเนินการขายอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้กับเวียดนามอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านเวียดนามนั้นได้มีการยุติการสั่งซื้ออาวุธเนี่ยนะครับจากรัสเซียเนี่ยตั้งแต่ปี 2565 หลังจากที่รัสเซียนั้นได้มีการเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนนั่นเองครับนอกจากนี้นะคะวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยยังได้มีการแถลงนะคะต่อระหว่างที่เขาเยือนที่เวียดนามเนี่ยแล้วก็ระบุชัดเจนเลยว่ารัสเซียนั้นจะไม่ปฏิเสธการจัดอาวุธให้กับประเทศอื่นๆโดยเฉพาะเกาหลีเหนือคือถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยจะจำกันได้ว่าก่อนหน้านี้ทางด้านของผู้นำเกาหลีเหนือแล้วก็ผู้นำรัสเซียเพิ่งจะมีการลงนามสนธิสัญญาร่วมกันเงื่อนไขก็คือว่าถ้าเกิดว่าเกิดการรุกรานต่อประเทศใดประเทศหนึ่งที่มีการลงนามในเอกสารนี้อีกประเทศหนึ่งนั้นก็จะเข้าช่วยเหลือทันทีนะคะขณะเดียวกันเนี่ยยังบอกด้วยว่าณวันนี้เองรัสเซียสามารถส่งขีปนาวุธไปให้กับใครก็ตามที่เป็นพันธมิตรของตะวันตกในการตอบโต้แล้วก็รวมไปถึงถึงประเด็นที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ที่ทางด้านของรัฐบาลของเกาหลีใต้เองเนี่ยก็เกิดความกังวลใจทั้งกรณีที่มีการชี้แจงว่าเกาหลีเหนือกับรัสเซียนั้นมีการส่งมอบอาวุธให้กันล่าสุดนะคะหลังจากที่ทั้งสองชาติก็คือรัสเซียกับเกาหลีเหนือมีการลงนามสนธิสัญญารัฐบาลเกาหลีใต้ค่ะเปิดเผยอีกครั้งหนึ่งว่าทางเกาหลีใต้เองเนี่ยจะมีการพิจารณาจุดยืนของตัวเองในการจัดหาอาวุธให้กับยูเครนทางด้านของที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติเกาหลีใต้อย่างฉานโฮจินออกมาระบุเลยว่าตอนนี้เกาหลีใต้เนี่ยแสดงความกังวลใจอย่างยิ่งและก็ขอประณามการลงนามข้อตกลงหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ที่มีการครอบคลุมระหว่างเกาหลีเหนือแล้วก็รัสเซียที่จะมีการร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าความมั่นคงใดๆก็ตามเกาหลีใต้เนี่ยมองว่าการลงนามระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือนั้นเป็นการละเมิดมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วก็อาจจะต้องถูกคว่ำบาตรด้วยสำหรับรัสเซียแล้วก็เกาหลีเหนือค่ะล่าสุดนั้นมีข่าวนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยนะฮะจะส่งบุคคลสำคัญเนี่ยนะครับเดินทางมาที่เวียดนามด้วยนะฮะหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นมาเยือนนะเรียกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นศึกชิงพันธมิตรกันเนี่ยครับว่าระหว่างตะวันตกกับตะวันออกนะครับแต่ว่ามีการรายงานข่าวนะครับคุณผู้ชมครับจากหน่วยข่าวกรองต่างประเทศของรัสเซียหรือว่า SVR เนี่ยได้ออกมาระบุว่าเวลานี้เนี่ยสหรัฐกับพันธมิตรตะวันตกนั้นเนี่ยรู้สึกพอใจกับสถานการณ์ตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยความชอบธรรมของวลาดิเมียร์เซเลนกี้ผู้นำยูเครนเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันหมดลงแล้วเพราะอะไรเพราะว่าวลาดิเมียร์เซเลนกี้นั้นเนี่ยจะต้องอยู่ในตำแหน่งเนี่ยถึงเดือนพฤษภาคมแต่หลังจากครบวาระแล้วเนี่ยเซเลนกี้ก็ไม่ลงจากตำแหน่งไม่มีการจัดการเลือกตั้งดังนั้นสหรัฐอเมริกากับตะวันตกเนี่ยมองว่าวันนี้เนี่ยเซเลนกี้นั้นเนี่ยต้องอาศัยเนี่ยตะวันตกเนี่ยคอยสนับสนุนอย่างเต็มรูปแบบซึ่งเหล่าพันธมิตรชาติตะวันตกเนี่ยก็ต่างพร้อมเนี่ยว่าวันนี้เนี่ยจะเสียสละตัวเซเลนกี้เนี่ยให้เป็นแพะรับบาป
หากว่ารัสเซียเนี่ยสามารถเนี่ยนะครับยืดความสำเร็จในสนามรบออกไปได้เรื่อยๆกองกำลังยูเครนเองนั้นก็ต้องเผชิญกับความเหนื่อยล้าและขวัญกำลังใจนั้นก็เสียมากไปเรื่อยๆเนี่ยครับหน่วยข่าวกรองของรัสเซียระบุด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเห็นชัดได้ว่าประธานาธิบดีนะครับโจไบเดนเองทำเนียบขาวเองนั้นเนี่ยกำลังจะปิดตัวเซเลนกี้ในโปรเจกต์นี้เนี่ยในเร็ววันนะครับโดยบอกว่าตอนนี้เนี่ยประโยชน์ของเซเลนกี้นั้นหมดลงแล้วครับและตระหนักว่าความไร้ประโยชน์นี้เนี่ยทำเนียบขาวก็พร้อมที่จะโยนตัวเซเลนกี้นั้นลงไปยังกองขยะแห่งประวัติศาสตร์และไม่ต้องคิดอะไรอีกแล้วก็จะหาคนมาแทนเซเลนกี้ในตำแหน่งผู้นำของยูเครนทีนี้เนี่ยครับเขาบอกว่าคนที่เหมาะสมที่จะเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งกับรัสเซียเนี่ยอย่างสันติเนี่ยสหรัฐบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็คือทางด้านพลเอกวาเลรีซาลุสนีครับวาเลรีซาลุสนีนั้นเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพยูเครนซึ่งมีความเหมาะสมมากที่สุดก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เนี่ยวาเลรีซาลุสนีนั้นเนี่ยเป็นคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะว่ากองทัพยูเครนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปต่อได้สิ่งที่สำคัญก็คือฝ่ายบริหารเนี่ยควรที่จะต้องหันหน้าเนี่ยมาเจรจายังไงกับรัสเซียเพื่อทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายขึ้นแล้วนายพลคนนี้แหละครับก็ถูกทางด้านเซเลนกี้นั้นสั่งปลดออกจากตำแหน่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาภายใต้กระแสข่าวที่บอกว่าเซเลนกี้นั้นเนี่ยก็กังวลว่าซาลุสนีเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากตะวันตกเนี่ยมาแย่งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีไปจากเขาแล้วก็พบว่าการไปทำแบบสอบถามประชาชนคนยูเครนเนี่ยซาลุสนีนั้นเนี่ยมีคะแนนนิยมเนี่ยสูงกว่าเซเลนกี้เยอะมากนะฮะก็คือว่าประชาชนนั้นสนับสนุนวาเลรีซาลุสนีเนี่ยให้การนำพาไปสู่เรื่องของการเจรจายุติสงครามทีนี้ตรงนี้แหละทางด้านฝั่งของตะวันตกเนี่ยก็เลยมองว่าซาลุสนีเนี่ยเหมาะสมแล้วที่จะคุยกับรัสเซียเพื่อยุติความขัดแย้งในขณะที่รัสเซียเนี่ยก็ถือว่าเซเลนกี้เนี่ยหมดวาระการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีไปแล้วก่อนหน้านี้ปูตินก็เคยบอกเนี่ยนะครับว่าวันนี้เนี่ยรัฐสภานั้นยังคงถูกต้องตามกฎหมายแต่อำนาจของประธานาธิบดียูเครนนั้นเนี่ยมันควรจะต้องส่งต่อหลังจากที่ตัวเขาสิ้นสุดและปูตินก็วิเคราะห์เอาไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยว่าเซเลนกี้นั้นเนี่ยมีประโยชน์กับผู้สนับสนุนในต่างประเทศเพราะเซเลนกี้เนี่ยสามารถใช้นโยบายหลายประการได้โดยแม้เนี่ยไม่ได้รับความยินยอมในหมู่ชาวยูเครนก็ตามแล้วก็สามารถที่จะยืดความเป็นศัตรูกับรัสเซียออกไปได้และหลังจากนั้นเนี่ยปูตินก็บอกว่าเซเลนกี้เนี่ยจะต้องรับผิดชอบหลังจากทำทุกอย่างจบให้กับตะวันตกแล้วซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยครับเซอร์เกย์นาริกินผู้อำนวยการข่าวกรองต่างประเทศของรัสเซียก็เคยออกแถลงการระบุว่าหน่วยข่าวกรองเนี่ยได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากประเทศตะวันตกกำลังหารือกันเกี่ยวกับความจำเป็นในการหาคนมาแทนวลาดิเมียร์เซเลนกี้โดยหน่วยข่าวกรองระบุว่าผู้ที่ถูกมองว่าเป็นศักยภาพในตำแหน่งผู้นำประเทศนั้นมีอยู่หลายคนและหนึ่งในนั้นก็คือวาเลรีซาลุสนีนั่นแหละครับหน่วยข่าวกรองระบุด้วยว่าเหตุผลหลักที่ผลักดันให้ชาติตะวันตกเนี่ยมองหาคนมาแทนเซเลนกี้ก็มาจากคำสัญญาของเซเลนกี้เองที่บอกว่าจะพิชิตรัสเซียในสนามรบแต่จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ไม่บรรลุเป้าหมายอีกประการหนึ่งก็คือความอวดดีของเซเลนกี้ที่ผ่านมานั้นเนี่ยไปตอบโต้กับพันธมิตรอะไรที่เซเลนกี้ไม่พอใจเซเลนกี้นั้นก็จะออกมาตอบโต้กับพันธมิตรทั้งที่พันธมิตรเหล่านั้นเนี่ยช่วยเหลือเซเลนกี้มาโดยตลอดนะครับซึ่งเขาบอกว่าชาติตะวันตกคิดว่าตอนนี้เนี่ยผู้นำยูเครนเนี่ยมันไปไกลเกินกว่าที่จะควบคุมได้แล้วและเซเลนกี้ก็ไม่สามารถที่จะเป็นฝ่ายเจรจากับรัสเซียได้อีกต่อไปดังนั้นต้องหาคนอื่นมาแทนก็รอดูแล้วกันนะครับเพราะว่ารายงานข่าวในลักษณะแบบนี้ออกมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับว่าเซเลนกี้นั้นเนี่ยนั่งอยู่ในตำแหน่งผู้นำยูเครนเนี่ยจริงๆเนี่ยคือหมดวาระแล้วแต่ไม่ยอมลงจากเก้าอี้ไม่ยอมจัดให้มีการเลือกตั้งนั่นเองครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ